สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักมากลมแรงมากนะคะดูน้ำสิคะพี่น้องกบตึงเริงล่ากันเลยนะคะออกมาวางไข่กันเต็มน้ำไปหมดน้ำก็มากมายก่ายกองดูสิคะพี่น้องบ้านใครฝนตกบ้างคะที่บ้านของมะนาวตกหนักมากเมื่อคืนนะคะลมแรงฟ้าแรงฝนก็ตกยาวนานนะคะน้ำก็เลยเป็นอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวมะนาวจะพาพี่น้องไปดูในสวนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับในสวนของมะนาวบ้างนะคะนี่ค่ะในสวนของมะนาวนะคะน้ำก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะนี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะระบายไม่ทันท่วมมะพร้าวแล้วต้นมะพร้าวคงจะไม่เดือดร้อนอะไรแต่ต้นมะละกอจะไหวไหมเนี่ยเนี่ยมาขนาดนี้เลยนะคะท่วมแล้วมะละกอท่วมแล้วจะอยู่รอดไหมเนี่ยถ้าวันนี้ตกซ้ำมาอีกก็ขึ้นมาบนผืนผิวผิวผืนก็ขึ้นมาบนผิวพื้นของล่องสวนนะคะเนี่ยค่ะน้ำรอระบายนะคะมะนาวเอ้ยเอาตัวให้รอดนะรักษาเนื้อรักษาตัวอย่าให้เขาขึ้นมาท่วมตายนะรักษาตัวดีๆนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ยถ้าตกซ้ำอีกวันหนึ่งแต่ข่าวว่าจะตกถึงวันที่30นะคะจะตกหนักตกนานแบบนี้เลยนะคะเรียกว่าตกแช่นะคะถ้าตกอีกซ้ำลงมาอีกบนล่องสวนก็คงเต็มไปด้วยน้ำนะคะขนุนก็ท่วมแล้วท่วมแล้วท่วมแล้วมะขามมะพร้าวท่วมแล้วมะม่วงต้นน้อยก็ท่วมแล้ว ดูท้องฟ้าสิคะพี่น้องยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยนะคะวันนี้คาดว่าคงไม่มีแดดอึมครึมไปหมดเลยลิงอ่างและกบก็เริงล่านะคะฝนตกบ้างเนาะบ้านมะนาวจะท่วมแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะนี่ก็เป็นอะโวคาโดอะโวคาโดยังปลอดภัยดีอยู่นะคะโอ้ยอย่าซ้ำลงมาอีกนะพอแล้วพอแล้วเมื่อฝนตกนะคะหญ้าก็งามงามกำจัดไม่ทันเลยนะคะ
ที่สวนของมะนาวไม่มียาฉีดนะคะไม่มีนะคะเป็นสวนที่ปลอดสารไม่มียาฉีดหญ้าไม่มียาฆ่าหญ้านะคะมะนาวใช้วิธีผ่าหรือไม่ก็ตัดนะคะโดยรวมพอฝนตกลงมาหญ้าง่ามท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่อย่างนี้ล่ะค่ะในร่องสวนนะคะก็จะรกแบบนี้เลยเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องหลายวันทำให้หญ้างามต้นไม้ก็เหลืองล่าดีนะคะแต่ก็หญ้านะคะหญ้าวัชพืชนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลฟ์ทุกๆกำลังใจฝากกดเลิฟกดไลฟ์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะชมบรรยากาศหลังฝนตกไปด้วยกันพร้อมกับเสียงอึ่งอ่างนะคะสวัสดีค่ะ